มาดูเนี่ยเนื่องจากว่าที่กั้นห้องมันเป็นแบบลูกโป่งใสหมาเห็นกันแล้วเนี่ยน้องหมาเห็นกันก็จะกัดกันก็เลยต้องเอาไว้